อากาศมื้อนี้คือว่าเป็นเจอให้ใหญ่ไปเลยมังม่อนเอาเทเอาว่านึ่งสาลีว่านสาลีสีม่วงสบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้คือเก้าคือเดิมมานามาส่วนคือเก้าแต่ว่าฝนก็ย่อยอากาศกับบรรยากาศก็เป็นเจอเอาเทเอาว่าบดมืดเฝ้าหม้อนึ่งสาลีหรือว่าข้าวโพดบ้านสีม่วงซื้อมาซองนึ่งว่าซั่นปลูกแล้วมันนึ่งเราได้ฮวดนึ่งได้ฮวดเดียวฮวดนึ่งบ่จักว่าหนูกินบ่จักว่ามดกินเบิ่งธรรมชาติรอบๆเที่ยงปลูกมักทั่วเละออมเที่ยงกับปลูกก็ไม่ส่วนปีหน้าบ่ว่ามันสิบ่เฮ็ดเที่ยงแล้วบ่ปลูกก็ไม่มันก็สิยาวเอาแท้เอาว่าทุ่งนาก็เขาประมาณเด้ว้ามันจักหน่อยก็สิออกเห็นของเขาออกอยู่พูเลยเนาะนั่งอยู่เที่ยงสบายหายห่วงสบายหายฮอนมื้อนี้ว่าบ่มีแดดมีแต่บดมืดๆแบบนี้อากาศก็เป็นเจอเอาแท้เอาว่าคือคักคือกับชีวิตตั้งแต่น้อยๆมาตั้งแต่กี่ก้อนๆมาคันมือเดอยามฝนตกฝนลินเนาะอากาศบดมืดๆแล้วก็ฝนย่อยแต่สิเฮ็ดหยังไปหยังบ่ได้แล้วก็เอาสาลีมานึ่งคันบ่นึ่งก็เอามาจี้เอามาเผาเอาคือคักเขากับบรรยากาศแท้เอาว่าคือเลยว่าคิดพอคิดจวบคิดฮอดตอนแต่กี้แต่ก่อนคิดจวบอดีตสมัยแต่กี้แต่ก่อนนึ่งสาลีอยู่ให้หอมห้วนอันนี้ก็บ่มีให้แล้วมีแต่นาการนึ่งอยู่นาก็คิดพออดีตคือเก่าหั่นแหละฟ้าฝนก็เป็นเจอเอาแท้เอาว่านั่งอยู่เที่ยงนึ่งสาลีบ้านกินมักเผ็ดนี่ก็เอาเที่ยงเฮ็ดค้างมันก็สิว่าเที่ยงนี่เป็นค้างมันติมันจึงขึ้นมามักดกมากหน้าเอาแท้เอาว่ามักเผ็ดคุมเดียวนี่กินก็บ่ร้อนกินก็บ่เบิดพอแต่บ่ได้ซื้อเพิ่นบ่พออึดพอยากดอกปลูกเอาเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องอันใดบ่พอเพียงก็ซื้อเอาได้หั่นแหละก็พอบ่ได้ซื้อเบิดทุกอันทุกแนวมักทั่วเละก็ปลูกเอาหน่อไม้ไผ่ยักษ์นี่ก็เริ่มสิได้กินหลายแล้วเด้ปีนี้เป็นปีที่2ก็ได้กินเทื่อนึงแล้วส่วนมันต้นทุ่งนาปลูกไปซั่นแหละพอแต่บ่ได้ซื้อเพิ่นนี่ก็ฮวดนึงสาลีว่านก็กำลังขึ้นทวนมอสิได้กินแล้วเด้พี่น้องมาท้ากินนึ่งสาลีน้ำใหญ่วิไลมังม่วนเด้อนึ่งสาลีมอสิสุกแล้วมาฮอดนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ขอบเจ้าเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปให้ใหญ่วิไลมังม่วนเด้อบาย